หาหมอกควันที่เกิดขึ้นทั่วประเทศทั้งควันจากการเผาวัตถุดิบทางการเกษตรการเผาเพื่อเก็บหาของป่าควันจากการเผาข้ามพรมแดนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุมพื้นที่จังหวัดภาคเหนือโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมด้วยสภาพพื้นที่ของเมืองเชียงใหม่ที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะทันทีที่มีการเผาเกิดขึ้นหมอกควันจะไม่สามารถลอยไปไหนได้ไกลมลพิษจากฝุ่นละอองขนาดเล็กที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของเมืองเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ไร่ข้าวโพดเป็นหนึ่งในต้นเหตุสร้างหมอกควันเพราะวัตถุดิบเหลือทิ้งอย่างสังข้าวโพดมักถูกนำไปกำจัดด้วยวิธีการเผาเพราะเป็นวิธีที่ง่ายและแทบจะไม่มีต้นทุนแต่หลังจากที่ภาครัฐออกประกาศห้ามเผาในพื้นที่ทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภาคเหนือมันมีหมอกควันเยอะภาคของผานี่มันมีเยอะนะหมอกควันนะมันไม่เหมือนทางใต้ทางใต้มันไม่มีหมอกควันเลยภาคเหนือนี่มันมีทางที่เผานักนะมันเลยเขาเผาแบบนี้มันเลยหมอกควันหมอกควันมันก็ไม่หมอกเลยมันไม่ให้อาหารตัวคนเลยนะดีๆชาวบ้านเขาก็มาปรับเงินป้านะปรับเงินป้าก็ให้เขาอีกนะปรับหลายหมื่นอยู่แม้หมอกควันที่เกิดขึ้นจากการเผาจะลดลงแต่ยังคงสร้างผลกระทบอย่างต่อเนื่องปีนี้ควันจากการเผาวัสดุทางการเกษตรและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือทำให้เมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันแม้จะมีมาตรการที่เข้มข้นเช่นรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่ทั้งมาตรการชิงเผาและห้ามเผาในช่วง60วันที่เกิดวิกฤตสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเมษายนของทุกปีโดยในปี 2557 พบค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานยาวนานถึง 47 วันค่าเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 318 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากค่ามาตรฐานที่ต้องไม่เกิน 120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพบค่ามลพิษสูงที่สุดเมื่อเทียบกับ 9 จังหวัดภาคเหนือเท่าที่เราเก็บข้อมูลในเรื่องของฮอตสปอตนะครับปีนี้ก็จะมากกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ PM10 เนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงประมาณนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ 40-50 นะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ปีนี้ขึ้นไปถึงระดับ 70-80 นะครับซึ่งจริงๆแล้วค่า PM10 ในจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ยังไม่เกินแต่แนวโน้มนะครับแนวโน้มนี่โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาเนี่ยมันน่าจะสูงขึ้นซึ่งจริงตรงนี้นะครับเราต้องขอความร่วมมือนะครับจากราษฎรในพื้นที่เนี่ยต้องช่วยกันเฝ้าระวังเป็นพิเศษการแก้ปัญหาหมอกควันเฉพาะหน้าทำได้เพียงเพิ่มความชื้นโดยการฉีดพ่นน้ำหรือใช้สารเคมีเร่งให้เกิดเมฆฝนในพื้นที่วิกฤตส่วนคนในพื้นที่ก็ต้องปรับตัวเพื่อรับมือกับหมอกควันป้องกันผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพทั้งโรคตาแดงผื่นคันและโรคทางเดินหายใจเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้หนักขนาดนี้พอหลังๆมานี่ด้วยน่าจะเป็นเพราะที่เกิดสภาวะโลกร้อนหรืออะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้อะค่ะพวกแมสอะไรเงี้ยเวลาออกข้างนอกเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนี่ยค่ะก็อย่างมันเป็นควันนะคะมันก็หายใจลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอย่างเราขนาดเราไม่ได้มีโรคประจำตัวเราก็ยังบางทีเราก็ป่วยได้เลยค่ะการเผาในพื้นที่ป่าเต็งรังในภาคเหนือและพื้นที่ป่าพรุในภาคใต้หมอกควันจากการเผาข้ามพรมแดนยังคงสร้างผลกระทบอย่างต่อเนื่องปีนี้หมอกควันจากการเผาวัสดุทางการเกษตรและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือทำให้เชียงใหม่ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันแม้ว่าสถานการณ์จะมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่องไฟป่าเนี่ยมันใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งนะดาวเทียมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันอย่างเช่นว่าเราติดตามหลายอย่างที่ผ่านมาก็คือเรื่องของฮอตสปอตจุดความร้อนนะครับที่เราใช้ดาวเทียมส่วนใหญ่เป็นดาวเทียมโมดิสซึ่งมันฟรีนะครับข้อเสียของเรื่องการดูแต่เพียงฮอตสปอตนี่ก็คือว่าดาวเทียมมันผ่านแค่วันละ2 ครั้ง4 ครั้งรวมกลางคืนด้วยนะครับแป๊บเดียวถ้าว่าไฟมันไม่ไหม้ตรงนั้นมันก็ไม่เห็นนะครับหรือบางทีไอ้ไฟที่เราเห็นว่าไหม้อยู่เนี่ยมันไม่ได้บอกขนาดของไฟมันอาจจะ
กองไฟก่อหลังบ้าน หรือว่าไฟไหม้เป็นพื้นที่เป็นพันไร่มันก็จะเห็นเป็นจุด1จุดเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มเติมจากเรื่องของฮอตสปอตนะครับมาดูในเรื่องของที่เรียกว่าแผลการเผาไหม้ด้วยคือมันเผาตัวไหนตัวนั้นดาวเทียมอาจจะไม่ผ่านแต่ว่าแผลมันจะต้องเห็นเพราะว่าเราก็จะประเมินได้จากไอ้แผลการเผาไหม้เนี่ยว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงๆมันเป็นเท่าไหร่นะครับนี่คือเป็นเรื่องของดาวเทียมใช้อีกภารกิจหนึ่งก็คือติดตามเรื่องการเคลื่อนที่ของกลุ่มควันนะครับว่ามันมาจากไหนเพราะนั้นมันจะพอบอกได้ว่ากลุ่มควันที่เราเจอในเมืองนึงเนี่ยเมืองเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมันมาจากการเผาที่เกิดขึ้นตรงไหนอยู่ในประเทศเราหรือในอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเกิดการเผาในเขตป่าหรือการเผาในพื้นที่เกษตรอะไรเราก็จะได้รู้ที่มาเพื่อจะได้เอาไปบริหารจัดการได้วันนี้ปัญหามลพิษในหลายพื้นที่อยู่ระหว่างเดินหน้าแก้ไขโดยอาศัยมาตรการและกลไกที่เหมาะสมจากความร่วมมือของหลายหน่วยงานซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้การจัดการดีขึ้นเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาหมอกควันในภาพรวมจุฑารัตน์ ทิพย์นำพารายงาน